สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับคันนี้เป็นรถตู้ Mercedes-Benz Vito เป็นโฉม W638 ปี 2001 ครับเครื่องยนต์เบนซิน V6 2,800 cc เกียร์อัตโนมัติเป็นรถ6ที่นั่งประตูสไลด์2ด้านเบาะถอดได้เครื่องเสียงดีแอร์หน้าหลังไม่เคยติดแจ๊สเอกสารครบข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับรถอยู่จังหวัดระยองครับท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารดูครับหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ